ันนุราชสูงส่งแลเห็นโอรสยศสยงรอดฟื้นคืนคงยายเป็นฟื้นแล้วนะไปรับหน่อยจึงวิ่งไปรับฉับพลันฟื้นแล้วเหรอลูกตรงทานกอดจูบลูกล้างหน้าแล้วจูงก่อนจะอุปราชขอบใจมากนะไปเข้าไปข้างในกันตามกันมากับลูกยาขึ้นนั่งบนแผ่นขอบใจมากนะพ่อพราหมณ์ช่วยชีวิตขอบใจมากๆเลยจะรางวัลให้พ่อพราหมณ์เป็นอย่างมากเลยนะรักเธอสักใจเหตุฉะนั้นชีวาจึงอาศัยนิดริษยาข้าฟันลวงล้างชีวันเจ้าบานเนรไลใครนะมันทำลูกพ่อได้เนี่ยมาให้พ่อฟังหน่อยลูกว่าใครมันทำร้ายเจ้าเดิมเกตตุปริยงนงลักได้ร่วมรักนัดหายลูกไปหาประโลมโฉมงามทราบเวลามันคิดอ่านมารยาพิรากลยังไงล่ะลูกทำไมล่ะจ๊ะลูกลูกละเลงเชิงชู้ไม่รู้เหตุลืมระวังเกตเหตุผลวันหนึ่งลอบไปในภัยชยนถูกหอกกลชีวันจึงบรรลัยแล้วยังไงต่อครั้งนี้เกตสุริยงคิดชั่วข้าผัวแค่นาเลือดตาลายแน่ใจเลยลูกจะแล่เนื้อเกลือทาให้ตาใจใช่เหรอจ๊ะลูกใช่จ้ะค่ะไม่ไหวชีวาคนกาลีใจเย็นๆก่อนลูกค่อยๆคิดว่าใช่หรือเปล่าลูกเจ้าI
พ่อพามเขาพูดอะไรนั่นหน่อยลูกพามกันแล้วนะลูกไปจับพ่อพามแล้วพระบิดาจ้าขายังไงลูกเนี่ยน่าจะเป็นเกศสุรยงค์จ้าค่ะแม่ใจแล้วลูกเสด็จพี่ตกลงผู้หญิงผู้ชายไหมคะเดี๋ยวใจเย็นแม่น้องละงงไปบอกว่าไปคะไปทำอะไรพ่อพามเขา
ย็นๆพ่อสุวรรณหงษ์ยังว่ายังไงพ่อพามเจ้าขาดิฉันเป็นผู้หญิงเจ้าขาเป็นหญิงมาเลิกพังเดี๋ยวที่คุณตาเนี่ยมาทำอะไรกันต่อหน้าต่อตาพ่อเนี่ยยังไงล่ะเกณฑ์ลิงยิ่งไล่ควายคว้าตายแล้วนี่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 ท่านยายเพคะทูลกระหม่อมอยู่ไม่ได้แล้วมานี่มานี่มานี่ยังไงดีแล้วเพคะท่านยายท่านยายพาพ่อพรามไปพูดทางนู้นน่ะเดี๋ยวฉันน่ะจะเอาพ่อสุวรรณหงษ์มาทางนี้เองอ๋อได้ไปค่ะได้ไปค่ะทูลกระหม่อมนี่ไอ้มานี่ลูกไปทำอะไรกูไปก็นี่น่ะคุณยงค่ะใช่เหรอใช่เจ้าค่ะแม่พ่อพรามจ๋านี่แม่มีอะไรให้ดูลูกดูสิแหวนสวยๆของแม่เยอะไปหมดเลยแม่แสงไม่ค่อยดีลูกเธอมาตรงนี้หน่อยนะจ๊ะลูกแสงจะได้สว่างพ่อพรามดูสิลูกแหวนแม่สวยๆทั้งนั้นลูกชอบวงไหนจ๊ะชอบพยาขาดวงไหนเลือกเลยลูกแม่ยกให้นะจ๊ะแต่ว่าไม่เอาพยาขาดอ้าวทำไมล่ะลูกโถนี่นี่มาทางนี้มาทางนี้นี่พ่อสุวรรณหงษ์เอาอย่างนี้พ่อว่าสันดานผู้หญิงน่ะไม่มีสละที่ไม่อยากจะได้อยากจะดูดอกไม้ยังไงอ่ะเจ้าก็พาพ่อพรามอ่ะเข้าไปชมในสวนของเราทีนี้แหละจะได้รู้ว่าเป็นหญิงหรือไม่ใช่จริงไหมลูกจริงเจ้าค่ะเออไปทำตามแผนการพ่อเลยไปเลยไปได้เออได้ฟังดูให้ชัดเจนไปเลยไม่ให้จริงๆนะจ๊ะลูกเอาตามที่พ่อว่านะลูกนะไปแม่มานี่วันเจ้าพรามเทียลีลาเสด็จมาสวนพันธ์ทานให้เขาไปกันในสวนนู่นแหละวันเจ้าพรามเทีย